จัดลำดับตัวละครที่ชอบในดาบพิฆาตศูนย์ 10 ไม่10คือมีมูซ่า ให้8พออย่างน้อยแบบอดีตมันก็ดูดีอยู่10 อันนี้น่าเกลียดไม่ชอบ โอ้ยทำไมมันมีแต่ข้างขึ้นน่ะ ว่ะต้อง5แล้วนายเนื้อหัวเราโนสเกะอะไรดิ ไม่ได้รักดาบ ไม่ได้ดัก เสา ดาบ หลักกับเขาเลย แต่อย่างน้อยเราก็รัก เราเป็นแม่อูดต้อง3จิโร่ โอ้ยเอา2ไปเลยไปอัน1ก็ได้ 1เลยเผื่อ2มันอุบาท โอ้ โอ้ ย ยต้อง2แล้วดูนัดเรา โอ้ยทำไมมันไม่มียูกิยูของฉัน โอ้ยไม่เล่น